สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Mastercraft ฝีมือแม่ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะนำเสนอวิธีการถักเคสกระจกนะคะซึ่งกระจกที่เราใช้ในวันนี้นะคะเป็นกระจกวงกลมค่ะลักษณะของกระจกเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักเคสนะคะคลุมไปที่ตัวกระจกนะคะลักษณะของเคสที่เราถักนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นรูปดอกสไมลี่นะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีนะคะเชือกล่มค่ะวันนี้เราใช้เชือกล่มนะคะในการถักค่ะดอกสไมลี่เคสกระจกนะคะสีเราใช้สีเหลืองนะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัวสไมลี่เลยนะคะจะต้องเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็มียิ้มกว้างแบบนี้นะคะตัวยิ้มนะคะเราจะใช้สีดำนะคะแล้วก็ส่วนดอกนี้นะคะเพื่อนๆจะใช้สีขาวหรือสีอื่นๆก็ได้หมดเลยนะคะในเรื่องของกลีบดอกนะคะแล้วในส่วนของใบแล้วก็สายสำหรับคล้องกระเป๋านะคะตรงนี้เราใช้เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆใช้สีเขียวโทนไหนก็ได้เลยนะคะได้หมดเลยนะคะจากนั้นนะคะอุปกรณ์ต่อไปนะคะที่เราจะต้องใช้ค่ะก็คือเข็มโครเชต์นะคะเราใช้เป็นของทิวลิปนะคะเบอร์1นะคะหรือขนาด 1.6 mm นะคะแล้วก็ลูกตาค่ะลูกตาของตัวสไมลี่นะคะเราใช้เป็นลูกตาวงรีครึ่งวงรีแบบนี้นะคะขนาด 4x6 mm ค่ะใช้ 2 ชิ้นค่ะแล้วก็กาวยูฮูนะคะเล็กน้อยค่ะแล้วก็อาจจะมีครีมนะคะจับนะคะสำหรับจับตัวลูกตานะคะตอนที่เราจะประกอบดวงตาติดลงไปที่ตัวสไมลี่นะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือกรรไกรนะคะแล้วก็ยังมีนะคะใยโพลีเอสเตอร์ค่ะตรงนี้นะคะใช้เล็กน้อยนะคะเอาไว้ใส่ลงไปในตัวของสไมลี่นะคะตรงนี้นะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะในการถักเคสกระจกสไมลี่ของเรานะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาใหม่นะคะขอ1การกด Subscribe นะคะหรือการกดติดตามนะคะหรือกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่ทางช่องได้อัพขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะแล้วก็ขอ1ไลค์1แชร์ค่ะขอคอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้อ่านกันด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันได้เลยค่ะขั้นตอนที่1นะคะเราจะมาถักในส่วนของตัวสไมลี่กันนะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้ไหมสีเหลืองนะคะขึ้นมานะคะในการถักเราเริ่มต้นจากการคล้องไหมเป็นวงกลมก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3นะคะในการขึ้นแถวที่1นะคะเราได้มา1โซ่แล้วนะคะ2 3แล้วก็ทำ10F ลงไปในห่วงเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะจากนั้นนะคะเราลูดให้แน่นนะคะ
แล้วเราก็จะมา C นะคะเชื่อมแถวที่โซ่3นะคะในหลักบนสุดที่เราได้ขึ้นงานไว้นะคะเราได้แถวที่1เป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะแถวที่2นะคะเราก็ขึ้นโซ่3ค่ะระหว่างนี้นะคะเราเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะเราจะทำทั้งหมด FV นะคะทั้งหมด10ครั้งค่ะก็คือการทำ F นะคะหรือพอ1คอค่ะลงไปในหลักเดียวกันเลยนะคะจำนวนทั้งหมด10ครั้งได้มา1แล้วค่ะ2 3 4ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักจนมาชนหลักเริ่มต้นเลยนะคะค่ะเราถักมาได้ครบ10ชุดแล้วนะคะเราก็มาเชื่อมแถวนะคะด้วย4บนโซ่หลักที่3นะคะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่3เราถัก V ค่ะที่หลักแรก FV นะคะแล้วก็ถัก F ค่ะค่ะ1ชุดจะมี V แล้วก็ F นะคะแบบนี้ค่ะเราจะถัก VF นะคะจนจบแถวเลยนะคะจะได้ทั้งหมด10ชุดค่ะเราได้มา2ชุดแล้วนะคะต่อไปชุดที่3 V F ค่ะ3ชุดนะคะ1 2 3ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนชนหลักแรกนะคะค่ะเราถักมาครบ10ชุดแล้วนะคะเรามา C ที่โซ่หลักที่3นะคะต่อไปนะคะแถวที่4ค่ะโซ่3เราถัก V ค่ะแล้วก็ F ค่ะ F ทั้งหมด2ครั้งนะคะแล้วก็ V F 2ครั้งค่ะใน1ชุดนะคะจะมี V แล้วก็ 2F นะคะ V 2F นะคะเดี๋ยวเราจะถักวนนะคะมาจนชนหลักเริ่มต้นนะคะจะได้ทั้งหมด10ชุดค่ะค่ะเราถักมาครบ10ชุดแล้วนะคะเรามา C ที่โซ่หลักที่3ค่ะจากนั้นนะคะแถวที่5นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะเราทำ V ค่ะแล้วก็ 3F 1 2 3ใน1ชุดนะคะจะมี V แล้วก็ 3F นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะจะได้ทั้งหมด10ชุดค่ะค่ะลักษณะของแถวที่5เป็นแบบนี้นะคะ V 3F แล้วก็ V 3F เราได้มา2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราถักต่อเลยค่ะจนมาชนหลักแรกเลยนะคะค่ะ
แถวที่5นะคะเราถักมาครบ10ชุดแล้วนะคะเราจบแถวด้วยC ที่โซ่หลักที่3นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราโซ่1ล็อกงานไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะตรงนี้เราไม่ต้องทิ้งไหมไว้ยาวนะคะค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะอีก1ชิ้นค่ะเราถักชิ้นที่2นะคะมาได้แล้วนะคะเราจะนำทั้ง2ชิ้นนะคะแปะประกบกันนะคะแล้วเราก็จะถักเชื่อมชิ้นงานติดกันนะคะเราเอาปลายไหมของชิ้นที่2นะคะวางไว้ข้างในงานนะคะแล้วก็เอาเข็มค่ะไปจิ้มที่หลักแรกนะคะของงานชิ้นด้านนอกนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวเส้นในนะคะในงานแบบนี้นะคะแค่เส้นเดียวนะคะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มมาเลยค่ะแล้วปลายไหมนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยนะคะต่อไปนะคะในชิ้นด้านหน้านะคะเราเอาเข็มไปจิ้มที่หลักแรกนะคะแต่ว่าเป็นเส้นที่อยู่ด้านในงานนะคะหรืออยู่นอกตัวเรานะคะแล้วก็เอาปลายไหมมาวางบนหัวเข็มนะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะหลักถัดไปนะคะเราไปจิ้มที่งานชิ้นด้านนอกนะคะในหลักที่2แค่เส้นเดียวนะคะคือเส้นที่อยู่ด้านในตัวเราหรือในงานนะคะแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมค่ะผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยค่ะหลักถัดไปนะคะมาที่ชิ้นด้านในนะคะชิ้นด้านในตัวเรานะคะเอาเข็มไปจิ้มที่หลักที่อยู่ด้านนอกของเรานะคะแล้วก็ปลายไหมอยู่บนหัวเข็มค่ะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มนะคะจากนั้นนะคะเราก็สลับนะคะไปที่งานชิ้นด้านนอกนะคะค่ะจิ้มไหมเส้นข้างในตัวเรานะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มค่ะลักษณะเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะมาที่งานชิ้นที่อยู่ด้านในตัวเรานะคะจิ้มที่เส้นด้านนอกนะคะปลายไหมวางบนหัวเข็มเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มค่ะเราจะเห็นแนวโซ่ซิกแซกซิกแซกแบบนี้นะคะสลับกันไปค่ะต่อไปนะคะเป็นงานชิ้นด้านนอกนะคะเกี่ยวเส้นที่อยู่ด้านในนะคะเส้นเดียวเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มค่ะต่อไปมาสลับที่งานชิ้นด้านในตัวนะคะจิ้มที่เส้นด้านนอกนะคะเอาปลายไหมวางบนเข็มเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยค่ะลักษณะแบบนี้นะคะถักสลับนะคะไปจนมาชนรอบเลยค่ะมาที่ชิ้นด้านในนะคะกลับไปที่ชิ้นด้านนอกชิ้นด้านในชิ้นด้านนอกแล้วก็ชิ้นด้านในค่ะชิ้นด้านนอกชิ้นด้านในค่ะงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อจนจบแถวนะคะจนมาชนหลักเริ่มต้นค่ะเราถักขอบนะคะมาเกือบชนแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราเว้นไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ใยโพลีเอสเตอร์ลงไป
ไม่ต้องอัดลงไปแน่นนะคะเอาแค่ป่องๆบวมๆก็พอนะคะเราลองเอามาลองกดกับพื้นโต๊ะดูนะคะแล้วก็กดดูให้มันนิ่มประมาณนี้พอนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาเย็บถักเชื่อมค่ะตรงนี้ปิดให้รอบเลยนะคะค่ะเราถักมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาถักขอบของกระจกกันนะคะก็คือส่วนตรงนี้นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ F นะคะไปที่หลักที่เราเหลือเอาไว้เส้นหนึ่งนะเส้นเดียวนะคะคือตรงนี้ค่ะหลักที่เราเหลือไว้ค่ะเราจะทำ F ลงไปทุกหลักเลยนะคะจะได้ทั้งหมด50 F ค่ะ1 2 3 4 5เดี๋ยวเราจะถักวนมานะคะจนชนหลักเลยนะคะ50 F ค่ะค่ะเราถักมาชนหลักแล้วนะคะแล้วเราก็มา4ที่หลักแรกของแถวนะคะเพื่อจบแถวนะคะต่อไปนะคะในแถวที่2ค่ะเราขึ้นโซ่3เราจะถักลดหลักแล้วนะคะเราจะทำในส่วนของขอบกระจกตรงนี้นะคะเราถัก A นะคะ A คือการทำ F นะคะหรือพอ1คอค่ะลงไป2หลักค่ะแล้วก็มารวบพร้อมกันแบบนี้นะคะเราทำ A สลับกับ 3F 1 2 3ได้มา1ชุดค่ะคือ A แล้วก็ 3F นะคะต่อไปชุดที่2นะคะเราก็เริ่มต้นด้วย A ค่ะแล้วก็ 3F 1 2 3ค่ะเราได้มา2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะวนไปนะคะจนครบรอบค่ะเราถักมาชนหลักแล้วนะคะเราจะได้ A 3F นะคะจำนวนทั้งหมด10ชุดนะคะให้เราจบแถวด้วย4นะคะที่โซ่หลักที่3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ C นะคะทุกหลักเลยค่ะเพื่อที่ขอบกระจกของเรานะคะตรงนี้จะได้ไม่ย้วยนะคะแล้วก็จะเกิดความหนาขึ้นอีก1ชั้นค่ะค่ะจะเกิดความหนาขึ้นแบบนี้นะคะจะเหมือนมีโซ่ซ้อนอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักจนมาชนหลักแรกค่ะเราอย่าถักซีแน่นจนเกินไปนะคะเพราะเดี๋ยวขอบมันจะแน่นเกินไปแล้วจะทำให้เราใส่กระจกยากนะคะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะตรงนี้จะเป็นหลักโซ่3นะคะที่เราขึ้นงานไว้นะคะให้เราเว้นหลักตรงนี้ไว้นะคะมาทำ C แค่หลักสุดท้ายของ F ก็พอค่ะจากนั้นนะคะเราดึงไหมตัดได้เลยค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเชื่อม C หัวท้ายเข้าด้วยกันนะคะให้เราเอาเข็มมาจิ้มที่ C หลักแรกที่เราขึ้นไว้นะคะทั้ง2เส้นแบบนี้เลยค่ะเกี่ยวไหมลงไปค่ะแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะให้ระยะของไหมที่เราดึงมาเนี่ยเท่ากันกับ C ทุกหลักที่เป็นระยะเดียวกันค่ะแล้วจากนั้นนะคะให้เราจิ้มเข็มขึ้นมานะคะที่ C หลักสุดท้ายนะคะแค่เส้นเดียวคือเส้นด้านนอกเส้นนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะจากนั้นนะคะจัดระยะห่างของจุดเชื่อมนะคะตรงนี้ค่ะก็ได้เท่ากันแล้วนะคะแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บปลายไหมนะคะไว้ที่ด้านในตัวงานให้เราเก็บย้อนนะคะกับเส้นไหมที่ชี้ออกไปนะคะไหมจะชี้แนวไหมจะชี้มาทางนี้นะคะเส้นที่เราเก็บแนวไหมมาทางนี้นะคะให้เราเก็บไหมย้อนสอนค่ะเรามาพักกลักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะค่ะเป็นการล็อกนะคะจากนั้นนะคะเราจะเก็บปลายไหมตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะค่ะเราซ่อนปลายไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอากระจกนะคะมาใส่ดูค่ะค่ะได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราจัดให้เรียบร้อยนิดนึงค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของกลีบกันนะคะเราใช้เชือกล่มนะคะสีขาวค่ะเตรียมขึ้นมาเลยนะคะเราจะต่อไหมนะคะตรงหลักที่เป็นตะเข็บนะคะตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราจะให้แนวตะเข็บอยู่ตรงนี้เลยนะคะเราจะต่อไหมที่หลักที่เป็นตะเข็บของแถวที่5นะคะเราสังเกตนะคะเราทิ้งหลักเอาไว้1เส้นนะคะตรงนี้เอาไว้เป็นแนวในการถักใบนะคะกลีบดอกค่ะเป็นแนวในการถักกลีบดอกนะคะเราจะต่อไหมตรงนี้ค่ะตรงแนวโซ่แนวตะเข็บนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะค่ะแล้วปลายไหมนะคะเราพันไว้ที่หน้าเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมเพื่อทำโซ่นะคะแล้วก็เป็นการล็อกหลักไปด้วยในตัวนะคะเราได้มา1โซ่แล้วนะคะเราจะทำโซ่ทั้งหมด6โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราทำ x นะคะลงไป 5x ค่ะข้าม1หลักนะคะแล้วก็ x 1 2
3 4 5 ค่ะเราได้ 5x มาเป็นแกนของกีบแล้วนะคะต่อไปนะคะให้เรามาทำ c ที่หลักเดิมนะคะที่เราขึ้นงานไว้นะคะจากนั้นนะคะเราทำโซ่1นะคะค่ะแล้วมาดูที่หลักนะคะเราจะเว้น1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ C นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาทำในแกนของกีบที่2นะคะทำโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วก็ทำ x ลงมา 5x นะคะ1 2 3 4 5จากนั้นนะคะเรามาทำ C ที่หลักเดิมนะคะค่ะโซ่1ค่ะมาที่หลักนะคะข้าม1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ C นะคะค่ะจากนั้นนะคะโซ่6ค่ะ3 4 5 6แล้วก็ทำ x ลงมานะคะ1 2 3 4 5จะได้ 5x ค่ะแล้วเราก็มา C ที่หลักเดิมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่ค่ะ1แล้วก็ข้ามหลัก1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ C ค่ะโซ่6 1 2 3 4 5 6ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะแกนของกีบก่อนนะคะวนรอบเลยนะคะจนมาชนกีบแรกนะคะจะได้ทั้งหมด26กีบค่ะเราถักแกนของกีบมาได้25กีบแล้วนะคะต่อไปกีบที่26โซ่1แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็มา C นะคะโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ 5x 1 2 3 4 5แล้วก็กลับมา C หลักเดิม
แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาชนที่แกนของกลีบอันแรกแล้วนะคะให้เรามาทำชั้นของกลีบนะคะโดยการที่เรามาทำ x ที่หลักแรกของกลีบแรกนะคะหลักตรงโคนตรงนี้ค่ะ x แล้วนะคะ ต่อไปก็ถัก t ค่ะ ต่อไปถัก 2f นะคะ คือ f 2 หลัก 1 แล้วค่ะ 2 เราจะเหลือหลักสุดท้ายนะคะ บนสุดของกลีบดอกนะคะ ตรงนี้เราใส่ 6f ลงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็ถักวนกลับมานะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก 2f นะคะ1 2 แล้วก็ต่อไปถัก t ค่ะแล้วก็ x นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะจบกลีบด้วยการ c นะคะหลักตรงที่เราข้ามเอาไว้1 หลักตรงนี้นะคะเอาเข็มแทงขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมผ่านแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำกลีบซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือไปทำ x นะคะที่หลักแรกแล้วก็ทำ t ค่ะแล้วก็ 2f นะคะได้มา1แล้ว2ค่ะต่อไปนะคะหลักสุดท้ายนะคะตรงบนสุดนะคะเราทำ 6f ลงไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วเราจะถักวนกลับมานะคะเป็น 2f นะคะ1 2แล้วก็มา t ค่ะแล้วก็ x ค่ะที่หลักสุดท้ายค่ะจากนั้นนะคะมา c นะคะที่หลักที่เป็นเกสรที่เราเว้นไว้นะคะ
แล้วเราก็ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่กลีบถัดไปนะคะทำ x t f 2 ครั้งแล้วก็6f นะคะในหลักบนสุด1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วเราก็ถักวนลงมานะคะ 2f ค่ะ1 2แล้วก็ t x ค่ะจากนั้นนะคะก็มา C ค่ะตรงหลักที่เราเว้นไว้นะคะหลักสีเหลืองที่เราเว้นไว้ค่ะเราจะได้กลีบลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักไปนะคะจนครบทุกกลีบเลยค่ะจำนวน26กลีบนะคะเราถักกลีบมาได้ครบแล้วนะคะกลีบที่26นะคะตรงนี้นะคะมาชนกลีบแรกแล้วนะคะเราจะจบกลีบที่26นะคะด้วยการ C ค่ะที่หลักแรกที่เราได้เริ่มงานไว้นะคะก็คือหลักนี้นะคะสีเหลืองนะคะได้สีเหลืองตรงนี้ค่ะเราจิ้มลงไปที่หลักนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักขึ้นมานะคะแล้วก็ผ่านห่วงไปเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาทำโซ่1นะคะเพื่อที่จะล็อกงานเอาไว้นะคะค่ะแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวปลายไหมตรงนี้นะคะเราจะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะกลีบของเราก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะเบียดกันแบบนี้นะคะเราจะต้องมาทำการสลับกลีบกันนะคะเป็น2ชั้นบนกับล่างนะคะให้เรายึดกลีบแรกนะคะที่เราได้ขึ้นงานไว้ค่ะก็คือกลีบนี้นะคะที่จะอยู่ตามแนวตะเข็บของสไมลี่นะคะให้เราเอากลีบแรกนะคะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะและกลีบที่2นะคะก็ดันลงไปอยู่ข้างล่างนะคะกลีบต่อไปนะคะกลีบที่3ก็มาอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจะดัดกลีบนะคะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะแบะลงไปนะคะหรือว่าให้ขึ้นมางุ้มแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะว่าอยากได้กลีบแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราลองแบะลงไปก่อนให้กลีบมันอยู่ตัวก่อนนะคะก็แบะลงไปก่อนนะคะค่ะและกลีบต่อไปก็เอาลงไปค่ะกลีบที่4กลีบที่5ก็เอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะทำสลับกันนะคะไปจนรอบกลีบเลยนะคะรอบดอกค่ะเราสลับกลีบนะคะเป็น2ชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะที่ได้กลีบจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เราจะทำกลีบแบบงุ้มลงไปข้างล่างนะคะลักษณะกลีบก็จะเป็นแบบนี้ถ้าหากเพื่อนๆนะคะอยากได้กลีบที่งุ้มขึ้นมาเป็นข้างบนแบบนี้ค่ะเราก็ทำได้นะคะ
แล้วแต่ว่าเราชอบกลีบแบบไหนเดี๋ยวเราลองทำกันดูก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะเราก็แค่ดันลงแบบนี้นะคะเราก็ได้กลีบลักษณะเป็นงุ้มขึ้นมานะคะกับกลีบที่งุ้มลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกกันเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของใบกันนะคะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ค่ะเราเตรียมไหมขึ้นมานะคะไหมสีเขียวนะคะเพื่อนๆจะใช้สีเขียวโทนไหนก็ได้หมดเลยนะคะค่ะเรามาดูแนวตะเข็บนะคะของตัวสไมลี่นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะมาดูที่ตะเข็บด้านขอบกระจกนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นนะคะต่อไหมตรงหลักที่จะเป็นหลักก่อนตะเข็บนะคะก็คือหลักนี้ค่ะหลักนี้นั่นเองนะคะจิ้มตรงนี้นะคะเราจะขึ้นใบแนวของ F ค่ะเกี่ยวไหมเลยค่ะผ่านหลักมาเลยนะคะแล้วก็ปลายไหมนะคะเราจะพันไว้หน้าเข็มแบบนี้ค่ะไม่ต้องดึงยาวมากนะคะแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่งนะคะเป็นการล็อกงานไปด้วยนะคะในตัวเลยนะคะแบบนี้ค่ะได้โซ่มาหนึ่งแล้วนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ11โซ่นะคะเพื่อที่จะเป็นแกนของใบก่อนค่ะเราได้มา1แล้วค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะจากนั้นนะคะเราวกกลับมานะคะทำ10x นะคะลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักสุดท้ายนะคะเราจิ้มคู่แบบนี้เลยค่ะหลักที่10ค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่2นะคะเราเริ่มทำกลีบของใบแล้วนะคะให้เราหมุนงานมาแบบนี้ค่ะหลักแรกนะคะให้เราใส่ x ลงไปเลยค่ะไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะใส่ x ลงไปที่หลักแรกค่ะแล้วก็หลักต่อไปทำทีค่ะต่อไปนะคะทำ VF นะคะจำนวนทั้งหมด3ครั้ง1แล้วค่ะ2 3ค่ะต่อไปนะคะทำ F 2ครั้งค่ะ F 2หลักนะคะได้1แล้วค่ะ2ต่อไปนะคะเราทำ2ทีค่ะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ x นะคะลงไปที่หลักสุดท้าย
ตรงนี้ค่ะทำ x 2 ครั้งในหลักเดิมนะคะหรือทำ v นะคะ vx นะคะได้มา1แล้วค่ะแล้วก็เราจะวนกลับมานะคะในหลักนี้นะคะเราทำ vx นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำย้อนกลับมานะคะก็คือทำ2 ทีค่ะลงไปในหลักถัดไปนะคะ1 2แล้วก็ 2f นะคะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ3vf นะคะก็คือการทำ f 2 ครั้งในหลักเดิมนะคะจำนวนทั้งหมด3 ครั้งได้มา1แล้วค่ะ2หลักที่3ค่ะจากนั้นนะคะหลักต่อไปนะคะเราทำ t ค่ะที่หลักถัดไปค่ะแล้วก็หลักสุดท้ายนะคะจะเป็น x ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะขึ้นแถวที่3นะคะแถวที่3เราจะทำ x ลงไปในหลักถัดไปนะคะแต่ว่าเราจะต้องหมุนงานกลับมาเป็นแบบนี้ก่อนนะคะให้หน้างานมาอยู่แบบนี้ค่ะให้หน้างานมาอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ใบนะคะที่ได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะแล้วเราจะมาทำ x ในหลักถัดไปหลักถัดไปก็คือหลักที่เป็นตะเข็บนะคะหรือเป็นโซ่นะคะที่เราได้ขึ้นงานเอาไว้นะคะแล้วก็ปลายไหมนะคะเราเก็บไปพร้อมกันเลยค่ะเราทำ 1x ค่ะค่ะเราได้ x มาแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปนะคะยาวทั้งหมด80โซ่ค่ะเพื่อที่เราจะทำสายคล้องกระเป๋านะคะแบบนี้ค่ะเราได้มา1โซ่แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อจนครบ80โซ่ค่ะเราถักโซ่ยาว80โซ่มาได้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะทำ x นะคะลงมานะคะแต่ให้เราใช้ฐานของด้านหลังโซ่นะคะด้านหน้าโซ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะให้เรากลับหลังมาแบบนี้ค่ะจะเห็นแนวตะเข็บของโซ่นะคะเป็น1เส้นนะคะแบบนี้นะคะให้เราจิ้มที่หลักแรกเลยค่ะค่ะแล้วก็ทำ x ค่ะค่ะหลักที่2นะคะก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะเราจิ้มด้านหลังทุกหลักเลยนะคะ
งานที่ได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนก็เป็นโซ่นะคะ ด้านล่างก็เป็นโซ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ x ไปจนครบหลักเลยนะคะ จนมาถึงหลักแรกที่เราเริ่มต้นโซ่ไว้เลยค่ะ เราถัก x นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เราจับสายให้ตรงนะคะ อย่าบิดนะคะแล้วก็เอาปลายของสายนะคะมาไว้ใต้เข็มแบบนี้ค่ะเอาเข็มจิ้มไปที่ x แรกที่เราเริ่มต้นนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำ C ค่ะค่ะแล้วก็ไปอีกหลักหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาทำ C ค่ะเราจะทำ2 C ลงไปที่ปลายสายนะคะแบบนี้ค่ะก็จะติดกันแบบนี้นะคะห่วงคล้องก็จะติดกันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาทำ x นะคะที่หลักเดิมที่เราได้ขึ้นโซ่80เอาไว้นะคะหลักเดียวกันเลยค่ะจิ้มซ้อนลงไปเลยนะคะ x ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะถักใบอีกด้านหนึ่งนะคะให้เรามาที่หลักถัดไปนะคะทำ x ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราถักโซ่ไป11โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เราก็จะถักแพทเทิร์นเดียวกันกับใบแรกที่เราถักเสร็จไว้แล้วนะคะให้เราวกกลับมาทำ 10x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็10ค่ะจากนั้นนะคะเราพลิกงานมานะคะเราทำ x ในหลักแรกค่ะแล้วก็ t แล้วก็ fv นะคะจำนวนทั้งหมด3ชุด1 2 3ค่ะต่อไปนะคะเราทำ2f ค่ะ1 2แล้วก็2 t นะคะ1 2ต่อไปนะคะเราทำ x ค่ะ2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะ
หรือทำ V นะคะค่ะแล้ววกกลับมานะคะที่หลักถัดไปนะคะทำ x 2 ครั้งในหลักเดิมค่ะค่ะต่อไปนะคะเราทำ2 ทีค่ะ1 2หลักต่อไปนะคะเราทำ2f นะคะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ FV นะคะลงไป3ชุดค่ะหรือ3หลักนะคะได้1แล้วค่ะ2ชุดที่3นะคะได้3 FV แล้วนะคะต่อไปนะคะเราทำ T ค่ะจะเหลือ2หลักสุดท้ายเราทำ T ค่ะแล้วก็ x ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราหมุนงานมาให้มาเป็นแบบนี้นะคะมาด้านหน้านะคะเราจะจบใบที่2นะคะด้วย x ในหลักถัดไปนะคะจากนั้นนะคะเราก็โซ่1ค่ะตัดไหมได้เลยนะคะแล้วเราก็จะเหลือปลายไหมเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะเราได้ในส่วนของใบเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะงานเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาทำในส่วนของหน้าสไมลี่กันนะคะเราจะติดตาของสไมลี่ก่อนนะคะให้เราดูนะคะจากแนวตะเข็บนะคะที่เราขึ้นงานไว้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มาที่แถวที่3จากขอบหน้าสไมลี่นะคะ1 2 3นับลงมาแบบนี้นะคะจะอยู่แถวนี้นะคะแล้วก็จากแนวตะเข็บนับมาทางขวา2หลักค่ะ1 2ตาจะอยู่หลักที่3นะคะของขวามือนะคะแล้วก็ซ้ายมือนะคะก็นับมา1 2ตาจะอยู่หลักที่3ของซ้ายมือค่ะเราเตรียมนะคะลูกตาที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะขนาด4x6 mm นะคะเป็นรูปวงรีค่ะเราใช้ครีมนะคะเป็นตัวช่วยในการจับลูกตาสักเล็กน้อยนะคะจะได้อยู่นิ่งๆนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นเราใช้กาวยูฮูนะคะมาหยอดลงไปแบบนี้เลยค่ะค่ะแล้วเราก็ไปที่ตัวสไมลี่ของเรานะคะแถวที่3 1 2 3จากแนวตะเข็บมาห่าง2หลักนะคะมาติดที่หลักที่3นะคะวางลูกตาแบบนี้ค่ะค่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ
นับหลักมาทางด้านซ้าย2 หลักแล้วก็วางลูกตาลงไปหลักที่3แบบนี้ค่ะเราได้ตาของตัวสไมลี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้กาวแห้งสักคู่หนึ่งนะคะต่อไปนะคะเรามาเตรียมค่ะได้สีดำนะคะเชือกล่มสีดำนะคะเพื่อที่เราจะมาทำรูปยิ้มของสไมลี่ค่ะให้เราตัดเชือกสีดำนะคะยาวประมาณ40 เซนค่ะตัดออกมาเลยค่ะแล้วก็เอามาสนกับเข็มหัวโตแบบนี้นะคะปลายเข็มก็จะมนๆนะคะแล้วเราจะมานับหลักกันนะคะจุดเริ่มต้นที่เราจะทำการเย็บลงไปนะคะเราดูจากขอบของตัวสไมลี่นะคะมาแถวที่1ก็คือแถวนี้นะคะจะเป็นแถวฐานนะคะของแถวที่1นับหลักมาจากแกนที่เป็นตะเข็บนะคะมาทางขวามือ7 หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7ได้7 หลักแล้วนะคะก็จะเป็นหลักที่เริ่มต้นในการเริ่มเย็บตัวยิ้มค่ะเรามาดูที่งานกันเลยนะคะนับมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะได้แล้วค่ะจิ้มเข็มลงไปเลยในหลักที่เรานับไว้เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เอาเข็มนะคะมาจิ้มที่แทงขึ้นมาที่หลักถัดไปแบบนี้เลยค่ะแบบนี้ค่ะเหลือปลายไหมไว้นะคะประมาณนี้ค่ะแล้วก็เราจะแทงเข็มเป็นลักษณะของการเนานะคะขึ้นมาแบบนี้ค่ะค่ะมันจะสลับเว้นหลักแบบนี้นะคะค่ะลักษณะแบบนี้นะคะในรอบแรกนะคะเราจะเย็บไปเรื่อยๆนะคะจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะห่างจากแนวตะเข็บเหมือนกันนะคะ7 หลัก1 2 3 4 5 6 7ค่ะเราจะเย็บมาจนถึงหลักนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะเรามาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาเช็คหลักกัน2 4 6 7หลักสุดท้ายคืออยู่ตรงนี้นะคะเราเข็มจิ้มไปเลยค่ะแล้วก็คราวนี้นะคะเราจะมาเอาปลายเข็มขึ้นที่ด้านซ้ายนะคะเราจะทำมุมปากของตัวสไมลี่นะคะขึ้นที่ด้านซ้ายมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาที่อีกหลักหนึ่งตรงนี้เลยค่ะหลักตรงกลางF นะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่มาขึ้นที่หลักนี้ค่ะย้อนกลับมานะคะเพราะเรากำลังจะเนาวนกลับลงไปค่ะอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2ค่ะเราได้มุมยิ้มของตัวสไมลี่นะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บวนกลับมานะคะในช่องที่เราเว้นเอาไว้นะคะจิ้มลงไปค่ะแล้วก็มาขึ้นที่หลักถัดไปแบบนี้นะคะ
เราเห็นเป็นเส้นติดกันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บต่อนะคะ ไปจนชนหลักตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจบยิ้มด้วยกันค่ะค่ะ เราถักมาจนหลักสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วนะคะ เราจิ้มกลับไปที่รูที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มาที่มาโผล่ที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของ F นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็มาลงที่ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็มาโผล่ที่หลักแรกที่เราเอาเข็มลงนะคะมาโผล่ที่หลักแรกของเส้นปลายเริ่มต้นที่เราขึ้นมาเนี่ยค่ะที่รูเดียวกันเลยนะคะปลดไหมออกจากเข็มได้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้เข็มโครเชต์ช่วยนะคะค่ะเราเห็นเส้นปลาย2 เส้นนะคะเราเอามามัดติดกันเป็นปมค่ะเราก็ใช้เข็มโครเชต์นะคะช่วยดึงมาที่มาโผล่ที่ปลายเข็มนะคะมาโผล่ที่หลักที่เริ่มต้นนะคะค่ะหลักนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมทั้ง2 เส้นลงไปค่ะแล้วก็ดึงเอาปมที่เรามัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปอยู่ใต้ตัวสไมลี่เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็เกี่ยวปลายไหมเอามาซ่อนไว้ในตัวสไมลี่นะคะเอาทีละเส้นก็ได้ค่ะค่ะเราซ่อนปลายไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ยิ้มมาแล้วค่ะเราก็มาจัดกีบให้สวยงามสักเล็กน้อยนะคะให้เรียงสลับกันเพื่อนจะหงายกีบหรือคว่ำกีบก็ได้นะคะตามชอบค่ะเราก็ได้แล้วสำหรับตัวสไมลี่ของเรานะคะเคสกระจกค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะแล้วก็เป็นคลิปที่สั้นนะคะไม่ได้มี
ขั้นตอนเยอะมากมายนะคะในการทำตัวเคสกระจกสไมลี่ของเรานะคะสำหรับท้ายคลิปในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปของทางช่องนะคะทุกๆคลิปเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะกำลังใจที่เพื่อนๆได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องมาด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดนะคะทุกคลิปนะคะที่ทางช่องได้อัพขึ้นช่องให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์สร้างสรรค์ที่ได้เขียนเข้ามาให้กับทางช่องได้อ่านกันด้วยนะคะถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่องนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะโดยการกดไปที่ใต้คลิปนี้นะคะจะมีปุ่มซุปเปอร์แตงนะคะหรือปุ่มขอบคุณค่ะเพื่อนๆสามารถนะคะเลือกในการสนับสนุนช่อง Mastercraft ฝีมือแม่ได้นะคะหรือถ้าหากเพื่อนๆสะดวกนะคะในการสแกน QR code ค่ะท้ายคลิปนี้นะคะก็จะมี QR code ให้เพื่อนๆได้สแกนกันนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้ด้วยนะคะหรือถ้าหากเพื่อนๆนะคะอยากที่จะพูดคุยนะคะสอบถามนะคะวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆที่สงสัยอยู่นะคะหรืออยากจะออเดอร์สินค้าค่ะก็สามารถทำได้โดยที่ท้ายคลิปนี้นะคะจะมี QR code นะคะเป็นของช่องเขียวค่ะสามารถที่จะสแกนแล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามในเรื่องต่างๆได้เลยค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆนะคะกับมือนะคะไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากนะคะของที่ระลึกต่างๆหรือเพื่อจำหน่ายก็ตามแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะในการจัดสร้างนะคะผลงานของเพื่อนๆเองนะคะแล้วไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีและมีความสุขค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะ